นะครับจะมาสอนวันนี้จะมาสอนปลดเขาเรียกอะไรดีใส่ซิม RSIM นะกับเครื่องนอกนะครับกับเครื่องนอกตอนนี้เครื่องนอกเครื่องญี่ปุ่นเครื่องบางประเทศปลดล็อกไม่ได้ไงครับอย่างเช่นตัวนี้นะตัวนี้ activate เข้าหน้านี้ได้นะครับแต่พอใส่ซิมเข้าไปนะครับพอใส่ซิมถ้าเจอซิมแล้วมันจะเข้า activate ใหม่นะนี่นะนะครับใส่ซิมเข้าไปแล้วมันจะเข้า activate ใหม่และ activate ไม่ได้นะอันนี้พวกเครื่องนอกนะครับเครื่องญี่ปุ่นเครื่องประเทศอื่นนะครับที่ไม่รับซิมไทยนะครับโอเคนะครับก็วิธีการนะครับเช็ค2อย่างนะครับตัวเนี้ยรองรับได้ถึงณปัจจุบันนะครับก็คือ iOS 12.3.1 นะย้ำนะ 12.3.1 นะใช้ตัวนี้นะครับถ้า iOS สูงกว่านี้ถ้าได้ก็จะมาอัปเดตให้ตอนนี้ก็คือตัวนี้ก่อนนะครับขั้นแรกนะครับไปดูที่ตัวเครื่องของตัวที่ล็อกก่อนนะครับไปดู iOS ก่อนนะครับ 12.3.1 ได้นะครับก็ 12 ได้แล้วกันนะรองรับนะครับรองรับ 12นะครับ10 11 12นะครับ10 11 12แต่ว่าจะมีปัญหาเยอะสุดก็คือ 12.3.1 ทำไมมีปัญหาก็คือใส่เข้าไปมันไม่มีตั้งค่านะครับไม่มีการตั้งค่าก็เลยเปิดไม่ได้นะครับถ้าเครื่องที่จะใช้ปลดล็อกนะครับเครื่องที่จะใช้ปลดล็อกเป็น 12.3.1 ต้องหาอีกเครื่องหนึ่งมานะครับเพื่อจะใส่โค้ดเข้าไปในซิมฝังไว้ก่อนนะแล้วค่อยย้ายซิมมาใส่เครื่องนี้นะโอเคตัวนี้ 12.3.1 ถ้าเป็น 12สมมุติตัวนี้ 12นี่ตัวนี้ 12นะ 12.2 ใส่เข้าไปได้เลยใส่เข้าไปแล้วใส่โค้ดเข้าไปนะครับแล้วก็ได้ใส่โค้ดเข้าไปรีสตาร์ทเครื่องเปิดขึ้นมาสัญญาณมานะครับเข้าระบบได้แต่ถ้า 12.3.1 ไม่หายนะครับวิธีการนะครับแยกเครื่องให้ได้ก่อนนะครับแยกเครื่องให้ได้ก่อนว่าเวอร์ชันอะไรนะครับเวอร์ชันอะไรนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเวอร์ชัน12หรือ 12.0 หรืออะไรก็ตามนะครับให้แยกให้ได้ก่อนที่ต้องบอกว่าให้แยกให้ได้เพราะอะไรเพราะวิธีการจะต่างกันนะสมมุติเครื่องนี้อันนี้เครื่องนี้ไม่ได้ติดล็อกเครื่อง 5S ตัวนี้นะครับไม่ได้ติดล็อกนะครับก็ใส่ซิมเข้าไปนะครับเพื่อจะใส่โค้ดนะใส่ซิมเข้าไปเพื่อจะใส่โค้ดก็มีซิมตัวนี้นะครับเพื่อจะใส่โค้ดหรือสมมุติเป็นเครื่องที่ติดล็อกนะแต่เวอร์ชัน12นะติดล็อกแต่เวอร์ชัน12ก็เหมือนกันนะครับใส่โค้ดเข้าไปแต่ว่ามันก็ขั้นตอนจะแบ่งเป็นหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับจะค่อยๆไปนี่ตัวนี้นะใส่เข้าไปแล้วเครื่องนี้ไม่ได้ล็อกอะไรนะครับไม่ได้ล็อกสัญญาณไม่อะไรเราแค่ต้องการใส่โค้ดเข้าไปให้ได้ก่อนโค้ดคือ CCID เนี่ยนะครับเป็นค่าโค้ดสัญญาณนะครับเวลาใส่นะครับเริ่มจากขั้นตอนที่1นะครับเป็นทีละสเต็ปนะบอกพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวงงนะครับตัวนี้เวอร์ชัน12นะหรือ10ก็ได้11 12นะครับให้ใส่ซิมประกบเข้าไปนะครับพร้อมซิมที่จะใช้นะครับกดนะครับดอกจัน5005ดอกจัน7672ดอกจัน00สี่เหลี่ยมนะครับโค้ดไม่ต้องอัปเดตตลอดนะครับกดโทรออกนะครับเห็นนะครับให้เลือก Input นะครับ CCID นะครับเลือกเสร็จนะครับมันจะให้ใส่โค้ดตัวเลขก็อัปเดตตลอดนะครับก็ณเวลานี้หมายเลข CCID ก็คือนะครับ814104270227022599
พิมพ์เสร็จแล้วนะกดคำว่าส่งนะครับส่งแล้วมันจะขึ้นให้เลือกโหมดพวกนี้ไม่เลือกนะครับยกเลิกเรียบร้อยคราวนี้ก็ถ้าเป็นเครื่องตัวนี้เลยนะสมมุติเครื่องตัวนี้ติดล็อกนะครับเข้าหน้าเมื่อกี้เข้าหน้าขาวๆ activate มันจะมีคำสั่งฉุกเฉินนะครับให้ดูนะค่อยๆไปนะเดี๋ยวจะงงนะเครื่องติดล็อกซิมจะขึ้นหน้าสวัสดีนะครับนี่กดปุ่มโฮมนะครับสมมุติตัวนี้เป็น 12.0 นะครับถอยกลับโทรฉุกเฉินนะถอยกลับก่อนฉุกเฉินเห็นไหมครับใส่เลขตามที่บอกนะครับดอกจัน5005ดอกจัน7672ดอกจัน00สี่เหลี่ยมนะแต่ต้องใส่ซิมตัวนั้นก่อนนะโทรออกแล้วใส่โค้ดนะถ้าเวอร์ชั่น12สมมุตินะเครื่องนี้นะเป็น12 11หรือ12ใส่กระบวนการเรียบร้อยแล้วใส่โค้ดแล้วมันก็จะมาหน้า activate นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันก็จะบอกว่าซิมไม่ถูกต้องนะย้ำนะเวอร์ชั่น12นะ 12.0 นะครับย้ำว่าไม่ถูกต้องนะให้ไปอัปเดตนะครับให้เป็น 12.3.1 นะแค่นั้นเองเข้าใจนะอันดับแรกถ้าเครื่องนี้ต่ำกว่า 12.3.1 ใส่ได้ใส่โค้ดผ่านเครื่องนี้ได้เลยใส่เสร็จไม่ต้องไปสนใจขึ้นไม่ถูกต้องก็ให้อัปเดตตัวนี้นะครับด้วยการปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องนะครับแล้วก็กดปุ่มโฮมแช่ไว้นะครับเสียบสายรีสโตร์นะครับกดคำสั่งอัปเดตนะครับพออัปเดตเสร็จมันจะเข้าหน้านี้ได้เลยนะครับสัญญาณมากรณี12ต่ำกว่า 12.3.1 นะครับต่ำกว่า 12.3.1 ทำวิธีที่1นะคราวนี้ตัวเนี้ยโจทย์ของเราคือ 12.3.1 มันปิดไม่ให้เราใส่รหัสเมื่อกี้นะครับมันปิดระบบนั้นเข้าไปนะครับมันเลยไม่สามารถจะใส่รหัสแบบที่พิมพ์ให้เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้นะครับก็เลยต้องพึ่งจากอีกเครื่องหนึ่งเพื่อจะใส่รหัสเมื่อกี้ใส่โค้ด CCID ฝังเข้าไปในซิมมันก่อนพอฝังโค้ดเข้าไปในซิมแล้วนะครับฝังโค้ดเข้าไปในซิมแล้วก็แค่ถอดซิมออกมานะครับทั้งชุดเลยนะครับนี่ตอนนี้เราฝังโค้ดเข้าไปในซิมแล้ว CCID นะครับตัวเลขเมื่อกี้ที่เยอะๆก็ใส่ซิมทั้งชุดตัวนี้นะครับใส่กลับไปในเครื่องที่ติดล็อกสัญญาณซิมนะไม่ใช่ล็อกไอคลาวนะใส่กลับไปนะครับถ้าเป็น 12.3.1 สัญญาณมาเลยนะครับรอสักครู่นะครับจะขึ้นหน้าสวัสดีนะครับขึ้นหน้าสวัสดีสัญญาณมานะครับก็ไม่ต้องใส่ละนะครับไม่ต้องใส่โค้ดละเพราะเมื่อกี้เราใส่เข้าไปแล้วก็กดต่อไปนะครับต้องเป็น2วิธีนะครับนี่ฮะตัวนี้ต้องใส่ไอคลาวเข้าไปด้วยนะครับไอคลาวของเครื่องนะครับก็มันเข้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเสริมนิดนึงก่อนทั้งหมดเลยนะก่อนที่เราจะไปใส่ซิมสัญญาณปลดล็อกสัญญาณอะไรต่างๆนะครับเอาไอคลาวออกก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้บอกนะครับเสริมมาเลยนะครับเอาไอคลาวเขาออกก่อนนะครับถ้าไม่เอาไอคลาวของเขาออกนะครับถ้าไม่เอาไอคลาวของเขาออกมันก็จะขึ้นให้ใส่รหัสแบบเมื่อกี้นะครับถ้าจำได้ก็จบไปนะครับจำได้ก็จบไปแต่ถ้าจำไม่ได้นะครับลำบากนะครับถ้าใส่รหัสหน้าจอบางทีมันจะให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอแทนนะแต่จะให้ชัวร์นะครับเอาไอคลาวเขาออกก่อนนะครับหรือว่าถ้าเขาจำได้ถามเขาก่อนนะครับถามเครื่องเจ้าของเครื่องก่อนว่าจำรหัสไอคลาวได้ไหมนะครับถ้าจำรหัสได้เราก็จดชื่อไอคลาวบวกรหัสนะครับก็
ก็ไปต่อได้ถ้าจำไม่ได้ไปทำมาเดี๋ยวเครื่องล็อกนะครับอันนี้เตือนนิดนึงนะครับเมื่อกี้ไม่ได้บอกก่อนนะครับให้เอาiCloudออกด้วยนะครับโอเคนะครับยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับก็มีอะไรแนะนำก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับต่อนะครับก็ ใส่iCloudเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับกดถัดไปนะครับมาละเห็นไหมสัญญาณ D-Tag มานะครับสัญญาณมานะครับก็สัญญาณ 4G ก็มานะเซลูล่านะครับ 4G นะครับสัญญาณเน็ตมานะครับ D-Tag มาโทรได้นะครับโอเคนะครับตามนี้นะที่แน่ๆต้องไปดูก่อนว่าเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันอะไรนะครับจะได้ไม่งงนะก็เวอร์ชันต่ำกว่า 12.3.1 ใส่โค้ดเข้าไปแล้วอัปเดตถ้า 12.3.1 ให้หาเครื่องที่ต่ำกว่ามาใส่โค้ดแล้วย้ายมาใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ